สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเหมียวเมาส์พอดแคสต์ Better ครับวันนี้ผมเหมียวเติมใจมีเรื่องที่อยากชวนมาเมาส์กันอีกแล้วครับเป็นเรื่องที่อาจจะทำให้หลายคนต้องหยุดคิดเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าคนรวยเขาทำอะไรกับเงินแต่เป็นเรื่องของอะไรบ้างที่คนรวยไม่ทำกับเงินซึ่งเป็นมุมมองที่ผมว่ามันเจ๋งกว่าเยอะเลยครับผมรับรองเลยว่า10ข้อนี้ที่เราจะคุยกันจะไม่ใช่แค่การบอกว่าห้ามใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือห้ามเล่นหวยแต่มันคือพฤติกรรมที่เราอาจจะทำอยู่ทุกวันโดยไม่รู้ตัวและเป็นสิ่งที่คนรวยส่วนใหญ่เขาเลิกทำไปนานแล้วอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่ามีอะไรบ้างไปฟังกันเลยครับ10อย่างที่คนรวยไม่ทำกับเงิน 1. ไม่ปล่อยให้ความสงสารครอบงำการตัดสินใจทางการเงินในชีวิตเราทุกคนต้องเคยเจอสถานการณ์ที่เพื่อนสนิทหรือญาติมาขอยืมเงินแล้วเราก็ใจอ่อนให้ยืมไปเพราะความสงสารทั้งที่ในใจก็รู้ดีว่าโอกาสที่จะได้คืนแทบไม่มีเลยการให้ยืมเงินด้วยความสงสารไม่ใช่เรื่องผิดครับแต่สิ่งที่ตามมาคือเรากำลังเอาเงินที่หามาด้วยความเหนื่อยยากไปผูกติดกับความรู้สึกซึ่งทำให้เราต้องเจ็บปวดซ้ำซ้อนทั้งเสียเงินและเสียความสัมพันธ์ครับคนรวยจะแยกแยะระหว่างการช่วยเหลือกับการสงเคราะห์ครับการช่วยเหลือคือการให้โอกาสที่ทำให้เขาสามารถยืนได้ด้วยตนเองในระยะยาวเช่นแนะนำช่องทางหารายได้ใหม่ๆหรือช่วยให้เขาได้เรียนรู้ทักษะที่จำเป็นแต่การสงเคราะห์คือการให้เงินไปเปล่าๆโดยที่อีกฝ่ายไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยคนรวยจะเลือกช่วยเหลือในแบบที่สร้างการเติบโตให้ทุกคนมากกว่าเพราะเขารู้ดีว่าการให้ปลาอาจจะช่วยได้แค่ชั่วคราวแต่การสอนวิธีจับปลาจะช่วยได้ตลอดไปครับเรื่องของลุงมานะเจ้าของร้านกาแฟเล็กๆที่เคยต้องปิดร้านเพราะสงสารเพื่อนสนิทที่มาขอยืมเงินไปทำธุรกิจแต่สุดท้ายเพื่อนก็หายหน้าไปลุงมานะจึงต้องเริ่มใหม่จากศูนย์และได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงว่าการให้เงินคนอื่นด้วยความสงสารไม่ใช่การช่วยเหลือที่ดีที่สุดลุงมานะเลือกที่จะเปิดร้านกาแฟอีกครั้งและสร้างโอกาสให้กับคนในชุมชนด้วยการให้ความรู้ด้านการทำธุรกิจแทนที่จะให้เงินไปเปล่าๆ 2. ไม่ใช้จ่ายเพื่อสร้างความประทับใจจอมปลอมหลายคนอาจเคยซื้อของแพงๆอย่างกระเป๋าแบรนด์เนมหรือรถหรูเพื่อให้คนอื่นมองว่าเราประสบความสำเร็จทั้งที่ความจริงแล้วต้องไปอดมื้อกินมื้อเพื่อซื้อของชิ้นนั้นหรือต้องผ่อนหนี้จนเครียดคนส่วนใหญ่จะให้ความสำคัญกับสิ่งที่ตาเห็นแต่คนรวยกลับมองว่าการสร้างภาพลักษณ์ภายนอกเป็นสิ่งสิ้นเปลืองที่ไม่เกิดประโยชน์ในระยะยาวคนรวยให้ความสำคัญกับการสร้างคุณค่าที่แท้จริงมากกว่าครับนั่นก็คือการลงทุนในตัวเองเช่นการซื้อคอร์สเรียนออนไลน์ที่ช่วยพัฒนาทักษะใหม่ๆการซื้อหนังสือดีๆเพื่อเพิ่มพูนความรู้หรือการเดินทางไปหาประสบการณ์ใหม่ๆเพื่อเปิดโลกทัศน์สิ่งเหล่านี้จะติดตัวเราไปตลอดชีวิตและทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นได้จริงครับ 3. ไม่เสียเวลาไปกับการเปรียบเทียบในยุคโซเชียลมีเดียเราสามารถเห็นชีวิตคนอื่นได้ง่ายมากเราเห็นคนอื่นไปเที่ยวต่างประเทศมีรถหรูมีของแบรนด์เนมแล้วก็รู้สึกว่าทำไมชีวิตเราถึงไม่เป็นแบบนั้นการเปรียบเทียบทำให้เราเกิดความรู้สึกอยากได้อยากมีที่ไม่จำเป็นและทำให้เราไม่มีความสุขกับชีวิตของตัวเองคนรวยอาจจะเข้าใจดีว่าเส้นทางความสำเร็จของแต่ละคนไม่เหมือนกันและไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนครับพวกเขาจะเปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองในวันวานว่าวันนี้ดีขึ้นกว่าวันวานหรือยังพวกเขาจะโฟกัสไปที่เป้าหมายของตัวเองและใช้เวลาที่มีค่าไปกับการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆมากกว่าจะไปนั่งอิจฉาคนอื่นครับ 4. ไม่มองข้ามค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆ debt by a thousand cuts หลายคนอาจจะคิดว่าค่ากาแฟวันละ100 บาทไม่ได้ทำให้เราจนลงแต่ถ้าลองคำนวณดูใน1 ปีเราจะใช้เงินไปกับค่ากาแฟเกือบ 36,500 บาทซึ่งเงินจำนวนนี้สามารถนำไปลงทุนในกองทุนรวมหรือหุ้นได้เลยนะครับนี่คือสิ่งที่หลายคนมองข้ามไปเพราะคิดว่ามันเป็นแค่เงินเล็กน้อยคนรวยไม่ได้งกครับแต่พวกเขาจะมีสติกับทุกๆการใช้จ่ายและมองเห็นภาพใหญ่ว่าค่าใช้จ่ายเล็กๆเหล่านี้รวมกันแล้วเป็นเงินก้อนใหญ่แค่ไหนพวกเขาจะมองเห็นโอกาสในเงินเล็กน้อยเหล่านี้และนำไปต่อยอดให้งอกเงยครับ 5. ไม่ใช้เงินเพื่อหนีปัญหาเวลาเราเครียดจากงานหรือมีปัญหากับใครเรามักจะแก้ปัญหาด้วยการช้อปปิ้งเพื่อคลายเครียดหรือไปปาร์ตี้หนักๆซึ่งเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุและทำให้เงินหมดไปโดยเปล่าประโยชน์และปัญหาเดิมก็ยังคงอยู่คนรวยจะใช้เงินเพื่อแก้ปัญหาที่ต้นเหตุครับเช่นการลงทุนในคอร์สเรียนการจัดการความเครียดการเข้าพบนักจิตวิทยาหรือการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
การใช้เงินในลักษณะนี้เป็นการลงทุนในสุขภาพจิตของตัวเองซึ่งจะทำให้เรามีสติและสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นในระยะยาวครับ 6. ไม่ปล่อยให้ความกลัวหยุดยั้งการเรียนรู้หลายคนอยากจะลองลงทุนแต่ก็กลัวว่าขาดทุนเลยเลือกที่จะเก็บเงินไว้เฉยๆหรือบางคนก็กลัวว่าการเริ่มต้นธุรกิจจะล้มเหลวเลยไม่กล้าทำอะไรเลยซึ่งความกลัวเหล่านี้เป็นเรื่องปกติแต่การปล่อยให้ความกลัวมาหยุดเราไว้ไม่ให้เติบโตต่างหากที่เป็นปัญหาคนรวยมองว่าความกลัวเป็นสัญญาณที่บอกว่าเรากำลังจะเติบโตพวกเขาจะใช้เงินเพื่อลงทุนในความรู้เช่นซื้อหนังสือเกี่ยวกับการลงทุนเข้าร่วมสัมมนาหรือจ้างโค้ชเพื่อเรียนรู้จากผู้มีประสบการณ์พวกเขาไม่ได้กลัวความผิดพลาดแต่กลัวการไม่เรียนรู้จากความผิดพลาดมากกว่าครับ 7. ไม่ยึดติดกับทรัพย์สินที่ไม่ได้สร้างรายได้คนส่วนใหญ่มองว่าการมีบ้านหลังใหญ่มีรถหรูเป็นความสำเร็จแต่คนรวยมองว่าถ้าทรัพย์สินเหล่านั้นไม่ได้สร้างรายได้เพิ่มให้พวกเขามันก็คือหนี้สินที่มีค่าใช้จ่ายตามมาไม่ว่าจะเป็นค่าบำรุงรักษาหรือค่าเสื่อมราคาคนรวยจะเลือกใช้เงินไปกับสินทรัพย์ที่สามารถสร้างกระแสเงินสดได้เช่นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่ให้เช่าหรือการลงทุนในธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ให้พวกเขามองว่าเงินควรทำงานให้พวกเขาไม่ใช่พวกเขาที่ต้องทำงานเพื่อเงินครับ 8. ไม่ตัดสินใจซื้อของทันทีหรือ impulse buying การเห็นสินค้าลดราคาแล้วรีบตัดสินใจซื้อทันทีทำให้เราได้ของที่อาจจะไม่ได้ต้องเป็นที่ต้องใช้จริงๆซึ่งเป็นการสิ้นเปลืองเงินโดยเปล่าประโยชน์คนรวยจะให้เวลาตัวเองก่อนตัดสินใจซื้อของแพงๆพวกเขาจะใช้หลักการ30วันคือถ้าอยากได้อะไรให้ลองเขียนไว้แล้วกลับมาดูอีกครั้งใน30วันถ้ายังอยากได้อยู่ค่อยตัดสินใจซื้อซึ่งส่วนใหญ่แล้วความอยากได้จะหายไปแล้ว 9. ไม่ปล่อยให้สุขภาพเป็นเรื่องรองหลายคนทุ่มเททำงานหนักจนไม่มีเวลาดูแลตัวเองสุดท้ายต้องใช้เงินจำนวนมากไปกับการรักษาพยาบาลซึ่งเป็นเงินที่สามารถนำไปทำอย่างอื่นได้อีกเยอะมากคนรวยมองว่าสุขภาพคือสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดพวกเขาจะใช้เงินไปกับการออกกำลังกายการเลือกอาหารที่ดีหรือการซื้อประกันสุขภาพที่ดีที่สุดเพราะสุขภาพที่แข็งแรงคือต้นทุนในการสร้างรายได้ในระยะยาวถ้าไม่มีสุขภาพที่ดีก็ไม่มีทางสร้างความมั่งคั่งได้ครับ 10. ไม่พยายามสร้างความสำเร็จคนเดียวหลายคนคิดว่าตัวเองต้องเก่งต้องทำทุกอย่างได้คนเดียวแต่การทำแบบนั้นทำให้เราไปได้ไม่ไกลเท่าที่ควรเพราะเรามีพลังงานและเวลาที่จำกัดคนรวยจะใช้เงินไปกับการลงทุนในเครือข่ายพวกเขาจะใช้เงินไปกับการเข้าร่วมงานสัมมนาต่างๆเพื่อพบปะผู้คนที่มีวิสัยทัศน์เดียวกันและสร้างทีมที่แข็งแรงเพื่อไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่กว่าพวกเขาเชื่อว่าการเดินทางคนเดียวอาจไปได้เร็วแต่การเดินทางไปพร้อมกับทีมจะไปได้ไกลกว่าครับเป็นยังไงบ้างครับกับ10ข้อที่คนรวยเขาไม่ทำกับเงินผมเชื่อว่าหลายข้ออาจจะทำให้คุณได้มุมมองใหม่ๆนะครับอย่างที่บอกไปครับว่าเรื่องของเงินมันไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่มันคือเรื่องของทัศนคติและพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเราสุดท้ายนี้ผมอยากฝากคำคมที่ผมชอบมากไว้ให้ทุกคนครับความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาแต่เป็นเรื่องของนิสัยถ้าวันนี้เราเริ่มปรับนิสัยทางการเงินทีละนิดผมเชื่อว่าเราทุกคนสามารถสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนครับถ้าชอบเนื้อหาวันนี้อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าของรายการเหมียวเมาส์พอดแคสต์ Better ครับผมสวัสดีครับ